แม่น้ำแยงซีหรือแม่น้ำฉางเจียงเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศจีนและเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นลำดับที่3ของโลกรองจากแม่น้ำไนล์ในทวีปแอฟริกาและแม่น้ำแอมะซอนในทวีปอเมริกาใต้โดยมีความยาวประมาณ 6,300 กิโลเมตรมีต้นน้ำอยู่ที่มณฑลชิงไห่ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของประเทศจีนและไหลผ่ากลางประเทศราวกับเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตที่อยู่ในเส้นทางจนกระทั่งไปออกสู่ทะเลบริเวณทะเลจีนตะวันออกด้วยความที่แม่น้ำแยงซีมีความยาวมากและมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานจึงมีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่ในแม่น้ำสายนี้ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างอับดุลจะมาเล่าให้ฟังกันครับ 1. การค้นพบฟอสซิลอายุ550 ล้านปีเมื่อปี 2019 นักวิจัยจากสถาบันธรณีวิทยาและบรรพชีวินหนานจินจากสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีนและมหาวิทยาลัยเวอร์จินเทคจากสหรัฐอเมริกาที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตโบราณที่แม่น้ำแยงซีก็ประสบความสำเร็จในการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของยีลิงเจียสไปซิฟอมิสซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายกับหนอนหรือที่มีชื่อเรียกว่าไบแลเทเรียโดยสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์นี้นอกจากจะมีรูปร่างคล้ายกับหนอนแล้วก็ยังมีลักษณะเป็นข้อและปล้องที่มีลักษณะสมมาตรกันทั้งสองข้างอีกด้วยซากฟอสซิลนี้น่าจะมีอายุอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 635-539 ล้านปีก่อนซึ่งอยู่ในยุคอีดีแอร์คารันและการค้นพบในครั้งนี้ก็เป็นการยืนยันว่าสัตว์โบราณชนิดนี้เคยมีชีวิตอยู่ในแม่น้ำแยงซีรวมถึงเป็นหลักฐานที่แสดงถึงการวิวัฒนาการของสัตว์ที่มีข้อปล้องในยุคแรกซึ่งจะนำไปสู่การวิวัฒนาการของสัตว์ในยุคต่อๆไปรวมถึงการเกิดขึ้นของพืชในยุคแคมเบรียน 2. อารยธรรมลุ่มแม่น้ำแยงซีเมื่อแม่น้ำแยงซีเป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศจีนดังนั้นมนุษย์ในยุคโบราณจึงสร้างที่พักอาศัยใกล้กับแม่น้ำสายนี้เพื่อความสะดวกในการดำรงชีวิตดังที่นักโบราณคดีได้ค้นพบเศษซากของวัฒนธรรมหลงซานกระจัดกระจายอยู่ตลอดแนวชายฝั่งของแม่น้ำแยงซีโดยที่ชาวจีนเรียกวัฒนธรรมหลงซานว่าเฮยโถอุ่นฮว่าซึ่งมีความหมายว่าวัฒนธรรมหม้อดินเผาดำเนื่องจากชาวชุมชนในวัฒนธรรมนี้นิยมผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่มีสีดำชาวชุมชนในวัฒนธรรมหลงซานมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อนซึ่งถือได้ว่าเป็นช่วงปลายของยุคหินใหม่โดยเครื่องปั้นดินเผาของวัฒนธรรมหลงซานนี้มีสีดำสนิทเนื้อเป็นมันวาวและบางราวกับเปลือกไข่นักโบราณคดีให้ความเห็นว่าเครื่องปั้นดินเผาของวัฒนธรรมหลงซานมีคุณภาพดีกว่าเครื่องปั้นดินเผาจากวัฒนธรรมอย่างเศร้าที่เกิดขึ้นมาก่อนเนื่องจากเตาเผาที่ใช้เผาเครื่องปั้นดินเผามีคุณภาพดีกว่าสามารถเร่งและลดความร้อนได้ตามต้องการชาวชุมชนในวัฒนธรรมหลงซานสร้างที่พักด้วยดินเป็นรูปวงกลมหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วนำหินมาเทเป็นพื้นบ้านชาวชุมชนประกอบอาชีพเกษตรกรรมโดยรู้จักใช้เครื่องมือชนิดต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกในการเพาะปลูกเช่นเคี่ยวหินและคลาดไม้เป็นต้นส่วนสัตว์ที่นิยมเลี้ยงไว้เป็นอาหารก็คือหมูเนื่องจากสามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารได้โดยสะดวกนอกจากนั้นก็ยังขยายพันธุ์ได้ง่ายอีกด้วย 3. สามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีนอกจากพื้นที่ริมฝั่งทั้งสองด้านของแม่น้ำแยงซีจะเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆแล้วพื้นที่ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งก็คือบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีซึ่งเปิดออกสู่ทะเลจีนตะวันออกมีลักษณะเป็นร่องเหวลึกใต้น้ำที่ลดระดับลงไปอย่างทันทีหากอยู่ในยุคโฮโลซีนพื้นที่บริเวณนี้จะมีตะกอนจากแม่น้ำแยงซีทับถมกันเป็นจำนวนมากจนกระทั่งเกิดดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ขึ้นในช่วง 5,000 ปีที่ผ่านมาดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีมีอัตราการพอกหนาของตะกอนมากถึง50กิโลเมตรต่อพันปีและต่อมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วก็มีอัตราเพิ่มขึ้นเป็น 38-80 กิโลเมตรต่อพันปีเนื่องจากมนุษย์มีการทำกิจกรรมริมแม่น้ำมากขึ้นทำให้ดินตะกอนทั้งหลายถูกชะล้างลงไปในน้ำและไหลออกไปสู่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำมากขึ้นซึ่งก็ทำให้บริเวณนี้มีความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและแร่ธาตุต่างๆเป็นอย่างมากแต่เมื่อทางการจีนสร้างเขื่อนซานเสียต้าป้าขึ้นในแม่น้ำแยงซีเมื่อปี 1994 และเริ่มใช้งานเมื่อปี 2009 ก็ทำให้มีดินตะกอนต่างๆไหลไปที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำน้อยลงเนื่องจากไม่สามารถไหลผ่านเขื่อนออกไปได้ซึ่งในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความอุดมสมบูรณ์ของดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีได้ในปัจจุบันนี้ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีเป็นแหล่งผลิตสำคัญของเมล็ดธัญพืชฝ้าย
ป่านและชาทำให้ปี 2018 นั้นบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำมี GDP สูงถึง 2.2 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐและมีประชากรอาศัยอยู่มากถึง140ล้านคน 4. วิกฤตของสัตว์น้ำในแม่น้ำแยงซีมีปลาและสัตว์น้ำหลายสายพันธุ์ที่เกิดและดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ในแม่น้ำแยงซีแต่เมื่อความเจริญของมนุษย์ลุกล้ำเข้าไปในแม่น้ำก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสัตว์น้ำทั้งหลายดังเช่นที่โลมาป่ายชื่อได้สูญพันธุ์ไปจากลำน้ำสายนี้แล้วคงเหลือแต่โลมาจีนเท่านั้นที่ยังคงอยู่แต่ก็อยู่ในสภาวะที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่งนอกจากโลมาจีนจะลดจำนวนลงอย่างมากแล้วปลาอีก3ชนิดที่ถือได้ว่าเป็นราชาปลาแห่งแยงซีก็กำลังประสบกับเคราะห์กรรมไม่ต่างไปด้วยโดยปลาทั้ง3ชนิดนี้ได้แก่ปลาเต่าอีซึ่งเป็นปลาในวงปลาแมวปลาตัวลุมพุกจีนในวงปลาหลังเขียวและปลาปากระเป้าแม่น้ำเป็นวงปลาปากระเป้าที่มีรสชาติอร่อยและมีชีวิตสืบทอดกันมาอยู่ในแม่น้ำแยงซีซึ่งผลจากการที่มนุษย์ตักตวงเอาผลประโยชน์จากสายน้ำมากเกินไปรวมถึงการทิ้งสารเคมีลงไปในแม่น้ำก็ทำให้ปลาทั้ง3ชนิดนี้โดยเฉพาะปลาปากกระเป้าแม่น้ำมีราคาแพงมากและตั้งแต่ปี 1996 ก็เกือบไม่มีผู้พบเห็นปลาชนิดนี้อีกด้วย 5. แยงซีกับสมรภูมิรบในสามก๊กวรรณกรรมสุดแสนอมตะของโลกที่มีเรื่องจริงผสมปะปนคละเคล้าไปกับวรรณกรรมการรบและหักเหลี่ยมเฉือนคมทั้งหลายที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องนั้นเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศจีนและหนึ่งในนั้นก็คือแม่น้ำแยงซีซึ่งก็คือการรบที่สมรภูมิเซ็กเพ็กหรือศึกผาแดงอันลือลั่นซึ่งได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์อยู่หลายครั้งในชื่อว่าโจโฉแตกทัพเรือในเนื้อเรื่องสามก๊กนั้นโจโฉแห่งวุยก๊กครองความเป็นใหญ่ทางภาคเหนือเล่าปีแห่งจกก๊กครองความเป็นใหญ่ทางด้านตะวันตกและซุนกวนแห่งง่อก๊กครองความเป็นใหญ่ทางใต้โดยเฉพาะในพื้นที่ของแม่น้ำแยงซีเมื่อโจโฉกรีธาทัพใหญ่ลงใต้ไปบดขยี้ซุนกวนเล่าปีและขงเบ้งจึงต้องนำทัพไปช่วยซุนกวนสงครามใหญ่ในครั้งนี้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดด้วยทัพเรือในแม่น้ำแยงซีกองเรือจำนวนมหาศาลของโจโฉลอยลำอยู่เต็มแม่น้ำโดยที่เขาหมายใจว่าจะเหยียบเมืองกังตังของซุนกวนให้ราบเป็นหน้ากรองและผนวกเอาง่อก๊กมาเป็นส่วนหนึ่งของวุยก๊กหากแต่ว่าด้วยสติปัญญาอันเหนือมนุษย์ของขงเบ้งเขาก็สามารถหลอกล่อให้โจโฉผูกโยงเรือทุกลำเข้าไว้ด้วยกันอย่างแน่นหนาแล้วใช้เพลิงเผาทำลายทัพเรือของวุยก๊กไปได้ทั้งหมดโจโฉปราชัยในศึกผาแดงอย่างยับเยินและต้องแตกทัพกลับไปด้วยความอับอายอย่างยิ่งโดยที่ทหารหลายนายต้องทิ้งชีวิตเอาไว้ในแม่น้ำแยงซีและเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงการรบอันยิ่งใหญ่จึงได้มีการแกะสลักข้อความเป็นภาษาจีนว่าชื่อปี้ซึ่งมีความหมายว่าผาแดงเอาไว้ที่หน้าผาซึ่งอยู่ใกล้กับสมรภูมิการรบนี้ในมณฑลหูเป่ยโดยที่นักวรรณคดีก็สันนิษฐานเอาไว้ว่าตัวอักษรแกะสลักนี้น่าจะมีอายุประมาณ 1,000 ปีแล้ว 6. อุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำแยงซีเมื่อแม่น้ำแยงซีมีความยาวและกว้างมากมันจึงกลายเป็นอุปสรรคประการหนึ่งในการเดินทางดังนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จำเป็นต้องเดินทางข้ามแม่น้ำทางการจีนจึงต้องสร้างอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำแยงซีขึ้นมาอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำแยงซีนั้นอยู่ที่เมืองอูหูมณฑลอันฮุยซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกของจีนมีความยาวตามแบบแปลนประมาณ 5,965 กิโลเมตรโดยใช้เครื่องขุดเจาะที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษและแยกเจาะจากฝั่งซ้ายและขวาจนกระทั่งมาบรรจบกันตรงกลางแม่น้ำซึ่งในตอนนี้การเจาะทางฝั่งขวาดำเนินการจนแล้วเสร็จส่วนทางฝั่งซ้ายกำลังดำเนินการหากการสร้างอุโมงค์เสร็จสมบูรณ์ตามกำหนดในเดือนกรกฎาคมปี 2025 ก็จะช่วยให้การข้ามฝั่งแม่น้ำแยงซีในบริเวณนี้ใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นแยงซีแม่น้ำสายสำคัญของชาวจีนมีเรื่องราวในประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมากมายที่มหานาทีสายนี้ทั้งธรรมชาติที่สวยงามซากฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตโบราณรวมถึงการศึกอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์จับอาวุธขึ้นห้ำหั่นกันเองหลายเรื่องราวเรียงร้อยกันอยู่ในสายน้ำแห่งนี้พร้อมกับที่เรื่องราวใหม่ๆก็กำลังเกิดขึ้นในแม่น้ำแยงซีเช่นกันดุจดั่งชีวิตที่เกิดขึ้นและดับสูญหมุนเวียนกันไปอย่างไม่รู้จบ